เอาเลยที่มาเปลี่ยนใส่ตัวนี้นะครับมันเป็นตัวเก่านะครับตัวนั้นตัวไม่นะครับขันกันน็อตขาดนะครับมีวิธีเปลี่ยนแล้วนะครับเอาควันมาน้ำเอากระโปรงมาน้ำเกิดน็อตนะครับน็อตตรงนี้มันขาดนะครับมันขาดจำได้นะครับขาดจำได้เขาแต่บริษัทยังไงเขาเลยเปลี่ยนใส่ขันเกียร์ตัวเก่านะครับเกิดตอนนี้เราตั้งตัวเตรียมอุปกรณ์นะครับเตรียมเต็มวันนะครับเอากระโปรงครับนะครับที่หาน็อตไปเอาไหมเรื่องเอาไปเก็บไว้แล้วก็กระโปรงครับมันครับแล้วก็จะสกัดออกนะครับนี่มาดูกันมาดูกันแล้วนี่ขอไปยิงชุดนี้ต้องยกออกเลยนี่นะครับบล็อกเบอร์แปดนะครับนี่ครับขอได้พอดีครับวิธีใช้น้ำลายคนเท่ากันนะครับนี่ครับวิธีใช้ง่ายมันปอกเลยเอาจากก้อนนะเบอร์เท่าไหร่ก็เอาเลยเนี่ยป่ะจ้ะเนี่ยเบอร์ชอบนะครับนี่นะครับตัวแก้ปัญหาที่ดีที่สุดครับตรงนี้นะครับชั้นล็อกอีกมุมนึงนะครับของเดียวนะครับอันนู้นซ้ายนะครับครับครับดีๆนะครับที่รถคนเดียวครับแต่ขออนุญาตครับเพื่อเข้าครับยันกุญแจไปเลยนะครับนี่ครับคันคอชิดที่ว่าใช่ไหมครับเทคนิคเล็กๆน้อยๆครับจากคนที่รักสองล้อครับได้ประสบใจนะครับอย่างตุ๊บครับนั่นครับสุดยอดครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ